마음은 흡수가 그냥 계산해. 오늘 마음하고 계약이다.ขอใบสแกนหน่อยใบสแกนวันหมอ ไปสิไปสิ100ครับ100 บาทครับขอมาดู
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปข้างนั้นเหรอคะไก่ โอ้แม่ค้าไม่มาเลยครับเหมือนกันแค่ไม่เหมือนคนละอย่างนะ ได้แล้วกินปลาสวยที่เขามาได้กันนั่นแหละและได้จ้าขอบเชียจ้า5 บาทจ้า มาเพราะว่าน้องคนสวยไง ขอบคุณค่ะเขามาทุกอาทิตย์นะแบบนี้ตอนนี้เขาก็เดินมาเธอขายอะไรอะคะเพื่อนไม่ได้ขายพ่อใหญ่วันก็ได้ขายอะไร ใช่ป่ะ ค่ะพี่ก็เราขายกันทัดกระพงกระเพราทัดขบวนบ้านเลยจ้าตลาดได้ส่วนตัวของเขาไปไว้ถ้าเป็นเองนะ ให้เย็นจัดไปเลย เพราะว่าค่ะเครื่องแกงมันมีกะทิจะต้องเย็นจัด อ๋อค่ะปลาแกะนี่